วัสดีค่ะกินก๋วยเตี๋ยวกันค่ะเตี๋ยวเรือถึงเลยแสงมันส่งขายดีก็ขายดีอยู่ขายดีทั้ง6 โมงหมดแล้วนะที่แถวนี้คนเยอะแต่ก่อนไม่มีอะไรแล้วขออนุญาตนะเนี่ยมื้อเที่ยงก๋วยเตี๋ยวเรือหาสีเจียวเท่าไหร่ร้านเนี่ย เดี๋ยวทาเลยค่ะเนี่ยใส่รู้เลยค่ะ
ขียนนาน ใช่พอจะทำเสร็จก็เกือบชั่วโมงหนึ่งครึ่งชั่วโมง ไม่ใช่หิวจริง กินข้าวเดี๋ยว7 โมงเช้า8 โมงออกกำลังกายเสร็จ ๆกินกับปลาจอก นี่แล้วเหรอ กับปลาทอดปลาทอด ได้แล้วไงเนาะแล้วค่ะอิ่มแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย